ถ้ามีคนนั่งติดคุณตลอดทางแต่พอลงมาถึงปลายทางกลับไม่มีชื่อเขาอยู่ในรายชื่อผู้โดยสารคุณจะยังกล้าหันไปมองที่นั่งข้างๆไหมเรื่องที่นั่งริมหน้าต่างตั้มเป็นพนักงานบริษัทที่เดินทางกลับต่างจังหวัดช่วงวันหยุดเขาเลือกขึ้นรถตู้โดยสารรอบค่ำเพราะราคาถูกและใช้เวลาน้อยก่อนออกรถตั้มเลือกที่นั่งริมทางเดินแถวหลังสุดข้างๆเป็นที่นั่งว่างแต่พอรถออกมาได้ไม่ถึง10 นาทีมีผู้หญิงคนหนึ่งในชุดผ้าถุงเสื้อแขนยาวสีซีดๆขึ้นมาที่ปั๊มแล้วมานั่งเงียบๆข้างเขาโดยไม่พูดอะไรเลยผู้หญิงคนนั้นไม่เคยหยิบโทรศัพท์ไม่หลับไม่ขยับแม้แต่นิดเดียวมีเพียงกลิ่นเปียกชื้นคล้ายดินฝนโชยมาตลอดทางตั้มพยายามชวนคุยแต่เธอไม่ตอบสายตาเธอมองออกไปทางกระจกตลอดเวลาเมื่อถึงจุดพักรถคนขับเรียกทุกคนลงไปกินข้าวตั้มลงไปก่อนแล้วหันกลับไปเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นยังนั่งอยู่ในรถเหมือนไม่รู้สึกรู้สาแต่ที่น่าขนลุกคือเมื่อเขาถามคนขับว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ลงมาด้วยเหรอคนขับตอบทันทีว่ารถคันนี้คุณนั่งคนสุดท้ายครับไม่มีใครขึ้นเพิ่มเลยตั้มหน้าเสียรีบเดินกลับไปดูที่นั่งข้างเขาว่างเปล่าพอถึงจุดหมายปลายทางตอนตี 3ตั้มรีบลงรถทันทีแล้วหันกลับไปมองหน้าต่างเห็นใบหน้าของหญิงสาวคนเดิมนั่งอยู่ตรงนั้นกำลังยิ้มบางๆให้เขาก่อนที่รถจะแล่นออกไปท่ามกลางความเงียบวันต่อมาตั้มลองค้นชื่อรถตู้ในอินเทอร์เน็ตแล้วพบข่าวเมื่อ5 ปีก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถตู้ชนต้นไม้ที่เบาะเดิมตำแหน่งเดียวกับที่เขานั่งที่นั่งบางที่อาจไม่ได้ถูกจองด้วยชื่อแต่จองด้วยความผูกพันที่ยังไม่จากไปขอบคุณที่รับฟังอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเสียงกระซิบขอบคุณครับ